ครับผมแล้วก็สวัสดีครับ และนี่คือรายการโฟร์ชันโมกาดลอยอยู่ในอากาศนะครับและนี่ก็คือ EP 3 นะครับผมเป็น EP ที่เราจะออกมาทำมิชชั่นแรกของพวกเรากันใช่ครับเป็นมิชชั่นแรกในบัคเก็ตลิสต์ที่ต้องสู้กับเสียงของรถเมล์นะครับ ใช่เราจะต้องแข่งนิดนึงบอกเลยว่าตอนแรกทีมงานก็ให้เลือกใช่ไหมว่าอยากจะมาทำอะไรไอเนี้ยก็เลือกไปว่าเดี๋ยวไปไนท์มาร์เก็ตนะ ไนท์มาร์เก็ตชุดนี้ จริง แบบว่าอากาศหน้าหนาวสุดๆแต่ว่าอากาศเมืองไทยไม่เป็นไรเพราะว่าเราเดินเท้ามาจากลอนดอนนะทุกคน ต่อมาเลย แต่จ้าต้องบอกก่อนว่าที่เราได้มาที่เนี่ยเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเนี่ยชนะ ใช่ เราก็เลยทำตามบัคเก็ตลิสต์ของและที่เราอยู่กันเนี่ยก็คือที่ชิกะสาขาอารีครับผมก็เป็นร้านขนมเนาะแต่แบบว่าเรามาทำอะไรกันนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไนท์มาร์เก็ต นั่นดิ เดี๋ยวเราจะต้องไปตามหากันข้างในว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ งั้นเราเข้าไปกันเลยนะครับครับผมไปกัน อุ๊ยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้ำเตยนะคะสมิตาธนาโสพลค่ะเป็นเจ้าของแล้วก็เป็น Executive Chef ของร้านชิกะ by Chigalicious ค่ะจริงๆร้านนี้ตอนแรกเราเอามาจากนิวยอร์กค่ะชื่อ Chigalicious แต่ว่าเนื่องจากว่าเตยเนี่ยเป็นคนชอบ develop ของใหม่ๆเยอะจนกระทั่งของแทบจะไม่เหมือนกับที่เมืองนอกแล้วคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยก็เรียกว่าเอามาจากนิวยอร์กโดยที่มีกลิ่นอายของอเมริกันแน่นอนแต่บวกกับความเป็น Japanese ที่เป็นขนมนุ่มๆเบาๆหวานอ่อนๆแล้วก็ใช้เทคนิคของ French pastry เพราะฉะนั้นขนมของเรายังมีความ mix ระหว่างอเมริกัน French แล้วก็ Japanese ค่ะซิกเนเจอร์ตอนนี้ของร้านชิกะถ้าใครเห็นตามโซเชียลต่างๆอาจจะเห็นตัวหมีค่ะเป็นแบร์ซองที่เราสร้างสรรค์เพราะว่าเราเป็นคนชื่นชอบในตัวครัวซองนอกจากแบร์ซองแล้วเนี่ยเรายังมีเค้กที่เป็นคนรู้จักเป็นส่วนมากค่ะเราเลยมีร้านเค้กทั้งหมด8สาขารวมทั้งที่สาขาอารีนี้ด้วยถ้าใครก็ตามไปเดินตามห้างต่างๆตามสถานีรถไฟฟ้าอาจจะเจอเราได้หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นตู้เค้กอยู่ตามที่ต่างๆค่ะแต่มีที่นี่ที่เดียวที่เป็นสาขาอารีที่มีที่นั่งและมีขนมจัดจานมีอาหารมีเบเกอรี่ต่างๆที่สามารถมานั่งทานที่ร้านได้ที่นี่เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะสามารถมาหาขนมทุกอย่างที่ชิกะมีได้ที่นี่เลยค่ะก็ฝากร้านชิกะไว้ด้วยนะคะตามหากันได้8สาขาแล้วก็ตามช่องทางออนไลน์ค่ะชื่นชมขนมตัวไหนก็แวะมาเยี่ยมเยียนที่ชิกะได้ทุกสาขาเลยค่ะเด็กอ้วนอย่างเราก็ยิ้มเลยแสดงว่าวันนี้เราจะได้ชิมขนมกันใช่ไหมครับแน่นอนถึงร้านขนมก็ต้องกินขนมให้อร่อยแล้วก็กินขนม เฮ้ยงั้นวันนี้ก็สุขใจแล้วนะ ไม่ได้สิมาที่นี่มันต้องมีอะไรอื่น แล้วก็คือถุงพื้น ช่วยล้างจานร้านทั้งหมด ไม่ต้องทำอะไร แล้วสรุปวันนี้จริงๆแล้วเรา มาทำอะไรกันไหมครับผม มีสี่เรามีท้าให้ทำสี่ มีมิชชั่น ร้านมีทั้งทีอยู่กับเชฟทั้งที โอ้ย ทำขนมให้เป็นให้อร่อย แล้วขนมด้วย นี่ทำขนมพอดี แต่ละคนต้องห้ามทำเหมือนกันนะ เราจะมีชาเลนจ์ว่าใครทำอะไรอร่อยกว่ากัน เฮ้ย จะ แต่ เป็นคนตัดสินให้ เป็นขนมแบบไหนฮะ เอาคุกกี้มาทำ โอ้คุกกี้ ขอให้ใส่ไทยทวิสต์ไปนิดนึง ไทยสวิตเหรอครับไทยไทยทวิต สวิต ทีนี้ก็ต้องไปคิดกันมาว่าจะใส่อะไรลงไปในขนมคุกกี้เรา
เราบ้าง แต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวเราจะสอนก่อนว่าคุกกี้อันนี้ทำยังไง นี่ท่านรู้ไหมว่าคุกกี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อเป็นขนมอ๋อเหรอ เรื่องไง ทำม่ด้เหรอ ทำไมไร อ๋อเหรอแค่นี้ก็ไม่รู้เหรอไม่รู้เดี๋ยวกูจะ educate พวกมึงเองจริงๆแล้วนะครับคุกกี้เนี่ยมีต้นกำเนิดมานานมากๆตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 ในดินแดนเปอร์เซียเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยน้ำตาลเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนคนหนึ่งพวกเขาก็เลยเริ่มนำน้ำตาลแป้งและน้ำมันเนี่ยมาทำเป็นขนมชิ้นเล็กๆที่พกพาง่าย และในตอนแรกนะครับคุกกี้เนี่ยไม่ได้ถูกคิดค้นมาเพื่อเป็นขนมหวานอย่างที่เรารู้จักกันในวันนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันถูกใช้เพื่อเป็นเครื่องมือของพ่อครัวในการทดสอบอุณหภูมิของเตานะครับว่าเตานั้นเนี่ยร้อนหรือเย็นเกินไปหรือเปล่านะครับจนท้ายที่สุดนะครับมันก็เลยกลายมาเป็นขนมคุกกี้ที่เราได้ทานกันในทุกวันนี้ครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะ educate เรานะครับ โอ้โห หวังว่าคนดูจะได้อะไรไม่มากก็น้อยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าเราจะทำคุกกี้ยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ต่อไปว่าเธอจะทำอะไรกันมาเลยครับมา วันนี้เราทำคุกกี้เป็นซอฟต์เบคคำว่าซอฟต์เบคเพราะว่าเราอบแล้วจะนุ่มๆแล้วเวลากินที่อร่อยคือกินตอนร้อนๆสิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะทำแค่แบบเป็นสแตนดาร์ดเราเป็นมาตรฐานของร้านก็คือเราใส่ช็อกโกแลตชีสเราใส่แมคคาเดเมียแล้วเราจะจบท้ายด้วยไอติมกับช็อกโกแลตสอนเลยนะเริ่ม ได้ ใครนะอยากทำขนมเมื่อกี้อะ ผมครับ เราเริ่มจากเนยนะคะเนย ได้ ข เล อย ง ครับ เราเนี่ยจะต้องห้ามเย็นจัดต้องแบบนิ่มๆนิ่มๆนิ่มนิดนึง อันนี้ก็นิ่มเลย แต่ว่าห้ามละลายนะละลายแล้วจะไม่สวย แล้วถ้าเย็นจัดจะเป็นไรอ่ะครับ ถ้าเย็นจัด งั้นเนยแข็ง ตี ก็จะแข็ง มันจะแข็งระหว่างนี้เราก็จะตีเนยกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเราใช้2อย่างคือน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดง ครับ มันจะช่วยเรื่องกลิ่นและรสและสีเราจะไม่เทน้ำตาลลงไปขวดเดียวนะคะเราจะ ครับผม เทน้ำตาลนะเท ไม่ใช่ ค่อยๆเทเป็นสายๆลงไปค่ะ ถ้าเทพรวดเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ ตีแล้วมันจะใช้เวลาตีนานแล้วมันจะแบบว่าไม่เข้ากันดีแล้วมันจะไม่ละลายดี ระหว่างนี้อีกฝั่งหนึ่งมาช่วยกันร่อนแป้ง มาในร่อน ขอร้อน ขอร้อนนะขอร้อน ยังไงอ่ะ ให้พื้นที่เขาหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ใครจะร้องใครร้อง รอดแรง ร่อนเอ๊ะ จากรอดต่อไหม ร่อนหมดค่ะพี่ใส่ของอยู่ด้วยมีเบกกิ้งโซดากับ เบกกิ้งโซดา อันนี้ใส่เพื่ออะไรให้ มัน มั จะ น ได้ร่อนให้เข้ากัน อ่ะ แล้วก็ร่อน ไหนร้อนต่อร่อนเนียนเชียว เกี้ยง เนียนเหมือนหน้าเนียนนี่แหละ เพราะอะไร เดอะมิสคลินิก ต้องครับผม คืนนี้หลับสบายแน่นอนเลยจริงมากคือใช้พลังไปหมดแล้วเริ่มได้ อันนี้คืออะไรครับ ได้กลิ่นเลย น้ำตาลทรายแดงครับ ต้องค่อยๆไหมหรือว่า ใส่ลงไปอ่ะ ค่อยๆใส่ลงไป ค่อยๆนะ ค่อยๆแต่ไปแล้ว อันนี้คือค่อยๆของน้องนะครับผม ตีนิดหน่อยพอน้ำตาลเข้ากันเดี๋ยวเราเอาไข่แดงมาใส่ไข่กับไข่แดงไข่ทั้งส อ่า อง เริ่มเป็น เป็นรูปเป็นร่าง เป็นลาบเป็นเลยสวย ทำไมหอมแล้วอ่ะ เป็น ยังไม่ หอ ทำ ม ทำ เพ อะไร ราะว่า เลย น้ำตาลทรายแดง อ๋อ น้ำตาลทรายแดงเป็นของที่หอมทำให้แบบคุกกี้มันหอมเป็นพิเศษพอน้ำตาลเข้ากันแล้วเราไม่ต้องตีให้ขึ้นฟูเราไปหันทำคุกกี้เฉยๆ ครับ แต่คุกกี้เนื้อมันแน่นนิดนึงมันจะได้แบบอบออกมาแล้วมันนุ่มแล้วมันอร่อยแต่ว่ายังแน่นอยู่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยด้วย ไข่แตกแล้วนะฮะ นั่นแหละ เจาะไข่แด แล้ว ง คนนี้เดี๋ยวให้มันเข้ากันนิดนึง โอเค เขียนลงมา นี่คือเราก็แค่แตะนะฮะทุกคนเราทำอะไรแล้วแบบ เราถือว่าเราทำด้วยกัน ส่วนบุญ รู้ว่ามีส่วน เออ ทีนี้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นเบสที่ทุกคนจะได้ใช่ป่ะ ครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อยากจะทำให้ดูอันหนึ่งคือเราจะตักมานิดนึงใช่ป่ะพี่จะใช้แค่ประมาณสัก100 กรัมทำเป็นเชฟนี่คือการออกกำลังกายชั้นดี แล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะเอาแมคคาเดเมียนัทกับช็อกโกแลตชางใส่ลงไปชื่อว่าจะให้อร่อย อุ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับเนี่ย หมดเสร็จแล้ว วันนี้ก็จบรายการไปนะครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับยัง เนี่ยที่เหลือหน้าที่ของ4คนนะคะว่าโจทย์ก็คือว่าวันนี้ต้องเอาความเป็นไทยใส่เข้าไปในคุกกี้ที่เป็นฝรั่งแล้วออกมาให้มันอร่อย เชฟรอชิมเลยครับผม เจ๋งเลย ได้ไหมติดตามชม ติดตามชมนะคะเดี๋ยวเอาไปเบคเข้าไปเบคกัน ได้เลยครับ น
แล้วนี่คือเมนู เราเรียกมันว่าสปิเลตคุกกี้มันจะเป็นช็อกโกแลตชีสคุกกี้ใส่ถั่ว แล้วก็กบด้วยไอติมแล้วก็ฮอตพอต ได้เลย อยากกินอ่ะ ขออนุญาตชิมนะมั้ย ขออนุญาต เอาใจเด็ก เบิกตัวชอบหน่อยครับโอ้ยร้อนร้อนร้อน เขาบอกว่าร้อนเขาบอกว่าร้อนมันต้อง จริง หอมไอติมกินไม่รอเพื่อนเลย ไม่มีมารยาท ต้องกินคู่กันกับไอติมนะมันจะได้แบบ จริง ไอติมอ่ะ ร้อนๆเย็นๆแล้วมันก็จะเป็นแบบ ตัดกันพอดีแล้ว ว่า เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องกินตอนร้อนอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าอยากกินต้องมาที่ไหนทุกคน ชิกะบายชิกะดิเชียจ้า ที่สาขาอารีนะครับผมตอนนี้พูดไม่ได้แล้ว คือไม่สามารถบรรยายได้เลยครับนอกจากคำเดียวว่าอร่อย คือทุกคนคือ texture อะมันคือแบบว่ามันแน่นมาก แล้วเวลากินคู่กับไอติมนะมันจะแบบมันแล้วก็แบบตัดความร้อนความเย็นเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆเลย แต่ว่ามันมีความกรอบอยู่นะ มันกรอบ แค่ข้างนอกบาง มันเป็นความกรอบแต่นุ่ม กรอบนุ่มใน ร้อนกับเย็นอยู่ด้วยกัน ใช่ แล้วก็มีความกรึบๆของแบบแมคคาเดเมียใด เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าพี่เป้าชอบกินขนม ๆเป้าโอเค ๆอร่อยครับนี่จะหมดแล้วเนี่ย คืออยากให้แบบเห็นมากเลยว่าแบบว่ามันจะหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยกินกันอิ่มแล้วต้องใช้แรงงานต่อ คิดหน่อยดีว่าให้ออกมาเป็นไทยๆผสมกันกับคุกกี้ จะใส่อะไรลงไป แล้วคิดว่าพี่อะจะชอบกินอะไรพี่จะถามว่าพี่เป็นคนชิมและให้คะแนน ว้าว พี่เป็นคนชอบของหวานเพราะฉะนั้นมันก็ต้องผสมอะไรที่มันเป็นแบบของหวานๆไหม จริงๆก็ใส่ตัวเราไปได้เลยครับไม่ใช่ แต่ตอนแรกผมเลือกว่าจะไปในมาร์เก็ตแล้วมันทำไมถึงมาถึงที่นี่ครับ นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิ ยังไงอ่ะ ยังไงเนาะ โอเคนี่แหละค่ะคือมิชชั่นที่เราทำให้นะคะ ก็คืออยากไปในมาร์เก็ตใช่ไหม ใช่ ที่ขอทีมงานไว้ ใช่ครับ โอเค เราก็เลยนี่เลยค่ะเราก็เลยได้โจทย์นะคะมันก็คือให้ใช้นะคะซอฟต์เบคุกกี้มามิกซ์กับซอฟต์ไทยพาวเวอร์ค่ะ แล้วก็ให้ไปหาของแต่งมาจากที่ในมาร์เก็ตมสวนั่นเอง ก็คือต้องไปช็อปไปเดินตลาด เพื่อหาวัตถุดิบ ให้เข้ากับคุกกี้ ให้เข้ากับคุกกี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องเป็นซอฟต์ไทยพาวเว ต้อง อ เป็น ร์ ไทยด้วย แล้วก็พอกลับมาแล้วต้องมาจัดการให้เป็นแบบสไตล์ไลน์ โอเคงั้นเราไปกันเลยไหม ไปอ่ะ ได้ครับผม ได้ไปงั้นเราไปตามล่าวัตถุดิบกัน เย้วันนี้อากาศลบ 80 องศานะฮะ ก็คือหนาวจนปากฉีก หนาวอะไรก็ได้ก็ได้ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตลาดในมาร์เก็ตมสวนะครับผม ก็เป็นสถานที่ที่ เย็น ปฏิลิสต์ไว้ว่าอยากจะมาท ใช่ ำกับเพื่อนๆนี่คือแบบมาเที่ยวแบบในมาร์เก็ตกับเพื่อนๆนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราไม่ได้มาแค่เดินเล่นเฉยๆ แต่เรามีภารกิจ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็รับโจทย์กันมาแล้วนะค ใช่ รับ เอาล่ะทุกคน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะทันหรือเปล่า 5 4 3 2 เริ่ม ใครเดินตลาดปะ ปกติเดินแต่ว่าเดินฟิวเนี้ยไม่รู้เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ผมเอาหมูยอไม้หนึ่งครับผม มี 300 ใช้ไปแล้ว 25 บาทเหลือ 275 บาทน่าคิดเลขแล้วอีกอันนี้คิดเร็วคุ้มมากหรือเปล่า พี่คิดว่าเมนูที่พี่เลือกเนี่ยมันเป็นจริงๆมันเป็นเมนูคุกกี้อบเนยคุกกี้อบเนยข้าวโพดด้วยใส่ข้าวโพดด้วย แต่ตอนเนี้ยมีแต่ของคาว อันนี้ชิมได้ใช่ไหมครับ หลอกกินฟรีรอเล่นครับอันนี้ผ่านไปเอา3 ชุด100ใช่ไหมครับ100ให้แรกนะครับผมซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งขันเลย แต่เป็นความถูกล้วนๆครับจัดจานก็อาจจะจัดจานได้นะครับผมแต่ว่าเล็ก200อะไรดีอะ ลาดด้วยหรือจิ๊กเกอร์คะ ไม่ล่าครับ ได้ค่ะ30ค่ะ 30 บาท 30ละไม่เป็นไร เฮ้ย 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 ป้าเอาด้วยเอาอันนี้ด้วย เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ไม่ได้กับพริกเกลือคะ เอาแยกไปต่างหากเลยครับ ใส่ถุงครับ ไม่ได้คือจะเป็น55แล้วนะ ใช่it's okay ไม่เป็นไร เอาอันหนึงครับเท่าไหร่ครับ80 บาทให้ครับอยากได้ของคาวแต่ว่าไม่เห็นได้อะไรเลยได้แต่ของกินนะ ตอนนี้เหลืออีกกี่นาทีอะเหลืออีก12 นาทีไปต้องเร่งแล้วค่ะคำใหญ่ก็น่าสนใจนะใช่ไหมล่ะถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย50ครับ50ผมมีโจทย์ว่าผมจะเอาไปจัดจานครับผมสีน้ำแก้วนะครับเฮ้ยเขาขายวะ JNG นะครับผมน้ำลำไยมสวนะฮะ พี่ครับขอขนมผมอะไรเป็นอะไรที่คิดมากเลยชอบอยู่แล้ว เอาที่เป็นไม่มีไส้อะครับที่อย่างเดียวใช่ครับผม15 บาท เอาไข่นกกระทาทอดครับ ชุดละเท่าไหร่ครับ ชุดละ40 บาท
หัก40ก็เหลือ60 20 80พอดี เอาขนมเบื้องครับ ขายครึ่งกล่องไหมฮะทุกคนเราใช้เงินไปเกือบ100แล้วอ่ะ เฮ้ยคือจะเป็นกรีกโยเกิร์ตเราซื้ออันนี้ อันนี้ไทยยังไงครับ ไม่เป็นไรมันมาจากแม่วัวที่มาจากสุพรรณบุรี เพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ไทย วัวไทย พันธุ์ไทย โอเค ปลานินกล่องละเท่าไหร่ครับ50อะครับ เหมือนไม่ได้ซื้อไปทำแข่งเลยอะเหมือนซื้อกินเอง ต้นข้อนี้ยังไงครับ ซื้อไว้ก่อนเลยอะซื้อไว้เป็นแผนสำรองไม่ได้หาของไปทำ กินเอง กินเริ่มกินเองแล้วแบบเปี๊ยะทอดถูกหลักอนามัยด้วย นี่ฝากด้วยนะครับทุกคนอ่ะ พี่ครับ ถ้าผมขอซื้อพวกเยลลี่ได้ไหมอ่ะ20 บาทลดได้ไหมครับ ตอนนี้มีเงินงบอยู่แค่300 บาทพี่ ใช้ไป110 บาทเอ้ยทุกคนเรื่อง10 บาทพี่เข้าใจดีมากเลยนี่ร้านอะไร จริงใจสตรอเบอรี่โยเกิร์ตลายจริงใจ2304โอเคมาซื้อได้นะที่ตลาดนัดมสวโอเคครับขอบคุณนะครับ เอาบัวลอยกล้วยเนี้ยครับกล้วยเนี้ยอุ้ยโอ้โหชื่อร้านเลยครับ พี่ครับผมอยู่เหลือ30 บาทอะพี่ทำแกง30 บาทให้ผมได้ครับเอาอะไรครับก็คือจริงๆอะคือราคา50 บาท แต่ว่าเงินมีเหลือเท่านี้เราก็เลยขอเขา30 บาทพี่เขาใจดีมากนะครับฝากทุกคนมาอุดหนุนร้านพี่เขาด้วยนะครับแต่อย่ามาขอต่ออย่างนี้นะครับไม่ดีนะครับผม เป็นคนใช้เงินมาบริหารเงินได้เก่งมาก ใช่ไหมนี่ถ้าแข่งเรื่องจำนวนนะครับชนะแบบขาดลอยเลย พี่พอจะแนะนำได้ไหมผมมีลำไยอะพี่ผมควรเอามากินกับเค้กพี่อันไหนดี ตัวสตรอเบอรี่ไหม สตรอเบอรี่ ตัดเปรี้ยว เออ เหมือนในอนาคต ไม่รู้ใหม่โทษครับผมมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย หมดแล้ว พี่ครับสวัสดีครับ ผมเอากล้วยเชื่อมครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้คือมัวซัวมากคุกกี้จะเป็นยังไงขอบคุณนะครับช้อนก็ไม่เอาทุกคนเพราะเราจะใช้มือจกซื้อเก๊กฮวยไปกินเป็นแบบไฟดิเนิ่งดื่มคู่กับคุกกี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ เราก็กลับมาถึงจุดนัดคนแรกด้วยของจำนวนที่เยอะกว่ามั่นใจแน่นอนว่าชนะแน่ๆสบาย พี่ครับเอาขนมครกครับพี่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับไปเร็วทุกคน ทำไมเราต้องวิ่งคะเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าเขามาครบแล้ว ทำไม ว่า15 นาทีรู้สึกว่ายังไง ร้อน ดูเหนื่อยเนาะ เวลาเหลือเยอะมากเลยทำไมมากันช้ามากเลยเลือกเดินตลาดกันเป็นไว้เนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็แบบเวลาเหลือเราก็เลยค่อยๆเดินมา ใช่ เราอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราเดินแบบเฮ้ยมันก็เลยมาถึงช้าไงทุกคน รู้จักคำว่ากติกาฉีกถึงปะ เขาบอกว่ามีกติกาทีเผลอ คืออะไร คืออะไรอ่ะ อยากรู้อ่านค่ะ อ๋อ เอาล่ะใครมือว่างที่สุดนะ คิดว่าน่าจะเดาออก เฮ้ย คนไหนที่เหลือเงินเยอะที่สุด จะได้นำวัตถุดิบในกล่องปริศนาหรือ mystery box ให้กับใครก็ได้ เอาแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว นับการแต่ละคน ไม่น่าเลยก็บอกแล้วว่าอย่าซื้อเลอะเทอะ โอเหลือ129 บาท โอ้ร้านต่อไป ฟรีปะเนี่ย คนต่อไป เขาเป็นเด็กมสวไงเขาอาจจะขี้โกงหรือเปล่า ใช่ เห็นไหมล่ะ 13 บาท 13 บาท ใช้เงินยังไงเนี่ย คุณฟ้าเหลือเท่าไหร่คะ ของเฟิร์นนะครับ 100 บาท 100 บาท จบกัน ไหนดับเบิลดูซิ ไม่ซื้อเหลือกันเยอะจังอ่ะเนี่ยรู้ปะตังค์อะไม่พอจะต้องจ่ายตังค์ซื้อน้ำเองด้วยนะเนี่ย จะบอกว่าอะไรรู้ไหม มันบ่งบอกถึงนิสัยการใช้ตังค์ของแต่ละคนด้วยนะ หรือว่าอาจจะใช้เงินตัวเองซื้อเยอะเกิน โอ้โห ฮะ พอดีเป๊ะเลยเหรอ ใครบอกเกินด้วย คนที่ชนะก็คือโอใช่ปะแต่ แต่ โอมาช้า อันนี้คือกล่องปริศนาให้ก็คือผู้ชนะแทนคือคุณเฟิร์สค่ะตบมือค่ะ เหมือนล็อกมองไว้แต่ไม่ได้ล็อกเพราะว่ากล้องจับทุกโมเมนต์ โอเค ไหนๆเราก็เมตตาทำคำจุนโลก สิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเติมเต็มรูโหรูบ้างในซองเงิน รูโห เพราะฉะนั้นขอมอบ Mystery box mystery box ให้กับดับเบิลครับ ละเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มะขามเหรอ อ๋อ ท้องไม่ค่อยดีก็ให้กินมะขามไง ขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เรามีมันมากเกินพอแล้ว เพราะฉะนั้นยินดีด้วยเพื่อน เดี๋ยวเรากลับไปชิคาริเชียไปทำเมนูสุดพิเศษของพวกเรากันนะครับ 1 2 3 เป็นยังไง
บ้างคะมสว อากาศเหมือนอยู่ยุโรป ใช่ เรายุโรปกันมาใช่ไหม ใช่ยุโรปกันมา กทีนี้แบ่งคุกกี้ไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมว่าโจทย์ก็คือต้องใส่ความเป็นไทยลงไป และจัดเป็นไฟล์ไดนิ่งมีเวลากี่นาทีนะคะ ให้เวลากี่นาที 20 นาที 20 นาที เยอะไปเปล่า20 นาทีอ่ะ เฮ้ย20 นาทีแล้วนี่นะ คิดก็ 19 นาทีแล้ว อ่ะพร้อมนะคะ พร้อมค พร้ รั อบ มครับ yes chef พร้อมไหมคะทุกคน พร้อมครับพร้อมครั โอเค บ อันเลเซปติ ทันแน่กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมครับทุกคน อยากรู้ละสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วอ่ะน่าเสียดายจัง ไว้สัปดาห์หน้ามาติดตามกันใหม่นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับใครนะครับที่คิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ หรืออยู่ทีมใคร แวะมาให้กำลังใจพวกผมได้นะ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเจอกันกับรายการ Four Chances เมื่อโอกาสรออยู่ในอากาศนะครับ แล้วเจอกันนะ